น้องต่อนี่ไปเอาข้าวโพดน้ำเพิ่นครับเพิ่นต้องเอามาส่งย่างกินเขาพอดีพี่น้องเป็นช่องคลิปด้วยพี่น้องตกลงเป็นช่องคลิปด้วยแล้วข้าวโพดไม่กล้วยโพดซับดอกไปตัดเอาซุ่มมะเจ้าหักฟักไปตุ่มแล้วนะครับหักฟักตุ่มแล้วไปตัดมาแล้วไปซับไม่ให้กล้วยกินพี่น้องหญ้ามันอึดเข้ากันเหนียวเค็มหมูข้าวเหนียวนี่เต็มมือพริกเงินที่เผ็ดเลยปะอากาศร้อนนะพี่น้องห่อนเอาย่ำเป็นกินข้าวแล้วจะไปปล่อยกล้วยพี่น้องโอ้บอกพริกหาวยังไม่เผ็ดใส่พี่น้องเอ้ยหมดแต่ตอนหมูให้ทุกชิ้นย่างดูตอนหมู
อ้หอนเอาเฮ็ดก็กำลังเกิดพี่น้องหอนนั่นสิแหละเฮ็ดเกิดดีกั้นน้ำบ่เป็นทามักหอนนี่แหละมากับเฝ้าคนที่ดีมั้งว่าอิ่มแบบพี่น้องเอ้ยเอาครับโอ้ยยกที่สองพี่น้องยกแรกก็จะเอาข้าวโพดตีไปเอาเบิ้ลมาเบิ้ลมาส่งดีคือไปเอาข้าวโพดลงรถกลับมากินอีกพี่น้องเอ้าจะในกระแสพวกเรานะครับเบิ้งเฮียแตกนะพี่น้องเลยทั้งหวานทั้งเอาบรรยากาศมันหนองเข้ากับผมรับเจ้าหน้าที่นี่กับฝากนี่ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับโอ้ยแสบๆพวกเรา